นี่ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับผมนอนปอชแนลนะฮะนี่มื้อนี้เมนูไก่มานำเสนอครับผมไก่บ้านนะครับไก่บ้านนี่มีเครื่องในครับสำเร็จรูปมาแล้วนะครับนี่ตัวนี้น้อยตัวใหญ่ปานใดดอกนี่ไซส์ประมาณ6 ขีด 7 ขีดนี่แหละนี่มื้อนี้ว่าสิมาย่างครับพี่น้องย่างสีกินขึ้นในทางจีนนะเอาจังไดเฮ้ยควกนี่อะไรงี้แซ่บๆนะพี่น้องเนาะไปมักก่อนบัดนี้ครับผมนี่ก็เป็นไก่ที่เฮาทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาตรงนี้ออกน้ำนะครับตัดแต่งเรียบร้อยที่นี่เฮาสิมามักกันโดยจะมีตะไคร้ตำนะครับหยาบๆจังซี่ซอยห่างนะครับนี่เกลือตามมาด้วยผงนัวผงปรุงรสไก่นะครับแล้วก็พริกไทยนะครับที่นี่ก็มามักกันเลยนะบ่ยากง่ายๆครับลำแรกกับพริกไทยลงไปก่อนครับนี่การโรยนะครับสุดนี่เนี่ยนัวแท้น้องเลยไทยเกาะน้ำซอกน้ำเหลืองเรียบร้อยแล้วครับนี่ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้ดีกว่าครับตะไคร้นี่ครับให้น้อยๆสีตัวน้อยๆเต็มไปด้วยตะไคร้นะครับไม่ต้องใส่หลายไปนี่ก็ได้เด้อเตี้ยจะหอมนะครับหอมมากเลยย่ำเอาไปย่างมันก็รูดออกอีกงั้นดอกนี่เขาจะคั่นเอามาคั่นแบบใส่เต็มๆเลยครับใส่เกลือลงไปน้ำเลยครับเกลือนี่ผงปรุงรสไก่นี่มันจะได้หอมละมุนตามมาด้วยผงนัวนี่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ใส่ปากกินเลยบอกทั้งเลยนี่ทาลงไปที่นี่ก็ขั่นครับเนียนขั่นสมไก่ด้วยนะครับดูไปยัดเข้าไปครับบีบครับกับเขาในการมวนกันไปว่ากันไปครับยัดเข้าไปนี่ครับน้ำข้อนี่จะได้พวกข้าวตรงนี้มันจะมีช่องด้วยนะก็ยัดเข้าไปครับเนี่ยเครื่องมันจะเข้าไปว่าสูตรนี้รับรองครับผมตั้งกล่องสูตรนี้รับรองนะมักทิ้งไว้ยัก10-20 นาทีก่อนค่อยไปย่างกันที่นี่เฮาก็มาย่างกันเลยนะครับไก่ที่เฮาหมักไว้จังซี่นะย่างคักเลยพี่น้องหอมเลยครับเดี๋ยวเฮาสิเอาลายนี่ลงก่อนเดี๋ยวต้องลดไฟลงสักหน่อยนึงนะครับไฟแห้งหลายมันก็สิไหม้โอ้โหลงไปปั๊บหอมปุ๊บเลยครับนี่ก็เป็นอันซุปเหลืองอร่ามสวยนะครับหอมเข้าไปในกล่องเลยมั้งครับนี่เนาะอีกด้านหนึ่งครับอีกลายหนึ่งนี่เป็นจังซี่ครับแหมพอดีครับโบแมนว่าแห้งเลยนะครับพอดีครับนี่เดี๋ยวเข้าไปซิมกันเลยนะครับนี่โอ้ครับผมนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นจังไดเนาะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องชิมเบิ่งก่อนนะน้องดากผู้ใดมากินดากไก่ครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเอาถ้วยหน่อยนี่ทบไปเทใส่ถ้วยใหญ่ไปเลยปึ๊บมันบ่สะใจพี่น้องนี่ถ้วยเจียวต้องหลายๆโอ้ขออีเลียถ้วยก่อนสิกินนี่มันต้องมีหยังกินน้ำลองข้อหน่อยน้ำแอปเปิ้ลเฮ้ยบ่แม่นน้ำแตงโมมายองรสตัวนี้
อุ้ยคักหลายเอาเริ่มที่ตรงไหนดีก่อนนะครับไม่สีกินสิเด้อคือบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วเบ้ยเบิ่งเป็นยังไงคือบ่โอ้ยหวานจ่วยๆดีทนอวันนี้เนาะ สีกินเลยนี่อู้เปื่อยดีขนาดเลยหนังนี่หอมอ๋อไปสีขึ้นหนังจีนคือเป็นสีกินทีละน้อยเนาะนี่เนาะไก่ตัวงามๆพอดีครับผักในปุ่มหวานเดือห่าวเลยสำหรับท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับท่านนี้กดติดตามก็เลยนะครับผมเสียสะใจอยู่นี่ขาวจนพูนสุกเสาร์อาทิตย์เลยอ๋อนี่เป็นตอนสิวะเอาจัดให้เราเด้อพ่อนาบอกว่าย่างไก่กินนะเบิ่งนะโดดงัดเข้าไปสุดยอดได้ข้าวเหนียวมากเนี่ยคืออยู่กลางแท้มาเด้อครับพี่น้องมากินกันยุงกัดหลังบ่ได้เอื้อนยุงกินถึงเลยน้ำซุปย้อยน้ำจิ้มนะครับกัดหลังข่อยพูดนะบินเต็มอยู่มาพูดอ่ะใกล้ขนาดนี้พอดีครับกินจะเครื่องตัวกับพ่อเนาะที่เหลือก็เอาไว้แก้มเอาไว้กินกับข้าวแบงจันตีนี่ก็มาซิมให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อยเรียกมันย่อยกันสักนิดนึงนะครับนัวแห้งโอ้ยทำยังไงกันเลยจะเบรกยังไงวะกินวัตถุภาพยังไงก็ต้องกราบขออภัยเลยครับมันแสบเหมือนกันเจ็บไปซีเรียสลูกโดดเดี๋ยวไก่
ก่ตัวขนาดนี้พอดีเลยเด็กคนนี้นี่ติ๊บนึงเลยโอ้ยปล่อยแม่เลยบอกปากก็บอกแล้วแหละอ๋อแถมดากว้าวอัดดากจะบวกกันนะฮะปั้งไปครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับจบลงไปแล้วแซ่บแห้งอยู่เลยครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งน้ำนะครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับว้าย